เห็นจิ๋วๆแบบนี้แต่นี่คือไขควงกระแทกไร้สาย 16 โวลต์ของ Dca รุ่น ADPL16-158 ที่เป็นมอเตอร์บัตเลดและพกแรงบิดมาถึง 160 นิวตัน วันนี้ช่างฝ้ายจะพามาดูว่าแบต 16 โวลต์เนี่ยจะลุยงานหนักได้แค่ไหน หัวใจสำคัญคือมอเตอร์ไร้แปลงถ่าน ข้อดีคือมันไม่ร้อนง่ายทนทานและอายุการใช้งานยาวนานกว่ามอเตอร์ธรรมดาถึง 2 เท่า และที่สำคัญคือมันรีดพลังงานจากแบตเตอรี่ 16 โวลต์ออกมาใช้ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยรอบจัดเต็มถึง 2,500 รอบต่อนาที น้ำหนักตัวเครื่องรวมแบตก็เบาหวิวทำงานได้ทั้งวันไม่มีเมื่อยแน่นอนค่ะ มาเริ่มกันที่งานขันก่อนเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าตัว 160 นิวตันนะคะ ขันรถมอไซค์เอาอยู่เอาออกค่ะ เครื่องจักรขนาดใหญ่ตัวนี้ก็สามารถขันได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นการขันคลายหรือขันยึดเครื่องจักรก็แน่นปึ๊กเลยค่ะ สลับมางานเหล็กกันบ้าง ลองขันยึดเข้ากับเหล็กตัวนี้ก็ขันได้อย่างง่ายและนิ่งมากๆค่ะสำหรับการยิงสกรูยาวๆลงไม้เนื้อแข็งตัวนี้ทำได้แรงไม่ตกแล้วก็ไม่สะดุดเลยนะคะยิงสกรูยาวๆได้จมลึกไหลลื่นระบบกระแทกทำงานได้นุ่มมากหัวสกรูไม่รูดไม้ไม่แตกงานเนียนสุดๆในชุดเขาจัดเต็มให้แบตเตอรี่มา2ก้อนทำงานต่อเนื่องได้ไม่ต้องรอชาร์จค่ะกล่องเก็บแข็งแรงทนทานและที่สำคัญประกันศูนย์1 ปีจะช่างไม้ช่างเหล็กหรือช่างติดตั้งงาน DIY ถ้าอยากได้ของดีๆในราคาคุ้มค่าพกง่ายแต่แรงสะใจจัดเลยค่ะ Dca ADPL16-158 หากพี่ๆสนใจช่างฝ้ายจะทิ้งพิกัดไว้ให้ค่ะ